ต้อนรับสปอนเซอร์ของเราใช่ค่ะสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ Pure Nature นะครับหลักเพจ Pure Nature ประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราขอต้อนรับเลยนะครับขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับคุณนัทติยานะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณรานะครับเจ้าของแบรนด์ Pure Nature นะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมสนับสนุนงานมายาอาวอร์ดนะครับเป็นปีที่ 2 แล้วพี่จุ๊บใช่ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญได้เลยนะคะเดี๋ยวด้านนู้นก็ได้นะคะค่ะได้เลยค่ะนะคะก็ต้องบอกเลยว่า Pure Nature นะคะก็แบบสนับสนุนเราทุกปีเป็นสปอนเซอร์ใจดีน่ารักนะคะก่อนอื่นนะคะต้องสัมภาษณ์คุณพี่ของเราเนาะคะว่านะคะวันนี้มางานมหาชนอวอร์ดของเรานะคะมายามหาชนอวอร์ดของเรารู้สึกเป็นยังไงแล้วลุ้นใครในดวงใจหรือเปล่าคะพี่ขาค่ะก็วันนี้นะคะก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะพาดีลเลอร์นะคะมาร่วมงานพรมแดงนะคะมายาอวอร์ดนะคะก็แสดงความยินดีกับมายาช่องมายาอวอร์ดนะคะแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ 2แล้วที่มาร่วมเป็นผู้สนับสนุนนะคะก็ลุ้นทุกท่านนะคะดาราทุกท่านเก่งทุกคนนะคะก็ยินดีกับช่องมายาชาแนลนะคะแล้วก็ลุ้นกับดาราทุกท่านที่จะได้รางวัลในค่ำคืนนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านค่ะน้องหมอคะจะบอกว่าคุณนัทยาเนี่ยคุณเคยได้ยินข่าวไหมตอนนั้นก็กว้านซื้อทองนะคะเหมาทองหมดทั้งร้านเลยนะคะเขาบอกว่ายอดขายดีนะคะโอ้ยถล่มทลายเลยค่ะแล้วแจกตัวแทนทั้งจังหวัดเลยเหรอครับพี่เป็นยังไงคะคุณพี่ขาอยากแบบว่าให้พี่เล่าประสบการณ์ตรงนั้นเผื่อหนูจะได้เอาไปใช้บ้างค่ะว่าทำยังไงประสบการณ์นิดนึงครับพี่แบรนด์ถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้คะพี่ขาก็เป็นแบรนด์สินค้านะคะในช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่สินค้าเปิดตัวใหม่ๆนะคะก็มีการแจกทองให้กับตัวแทนแล้วก็ลูกค้านะคะก็คือกว้านซื้อทองค่ะเยอะมากนะคะเพราะว่าตอนนั้นแจกไปน่าจะตอนนี้รู้สึกจะ30-40 ล้านแล้วค่ะโอ้ค่ะนะคะใครสนใจที่อยากจะได้ทองก็ลองเข้าไปค้นหา Pure Nature ดูนะคะค่ะนะคะก็วันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณพี่นัตยามากๆนะคะกับ Pure Nature เนาะที่เป็นสปอนเซอร์ใจดีทุกๆปีคงจะได้เห็นพี่แล้วก็เชิญพี่มาร่วมเป็นแขกผู้มีเกียรติกับมายาอวอร์ดมหาชนของเราด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ